เป็นไงพอใจไหมงานดีขนาดนี้อ่ะฉันจะบอกอะไรเธอให้นะรีบตัดสินใจก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจถ้าบ้านพวกเธอไม่เอาอ่ะฉันจะเอาไปขายให้บ้านอื่นที่ให้ราคาดีกว่าเป็นใบหรือเปล่าใบแท้แน่นอนงั้นก็ขอบคุณพี่มากนะเอาไว้คลอดลูกเสร็จแล้วจะสมนาคุณอีกลูกชอบไหมลูกโถขอบคุณอะไรกันเล่าเนี่ยก็เป็นการเสริมสร้างบุญบารมีให้กับตัวฉันเองเหมือนกันถ้าพวกเธอพอใจอ่ะฉันก็ไม่เสียแรงเปล่าแล้วพี่งั้นพี่ก็อยู่ที่นี่ต่ออีกสักวัน2 วันสิเอาไว้จัดงานแต่งงานเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ค่อยจัดการส่งบ่าวสาวก็เข้าหอแล้วพี่ค่อยไปนะครั้งนี้อ่ะพวกเธอต้องทำตามกฎนะอย่าให้เหมือนครั้งที่แล้วยังไม่แต่งงานก็เข้าหอกันแล้วมันไม่เป็นมงคลมิงั้นน่ะลูกชายคนโตของพวกเธอก็คงไม่ตายหรอกจริงไหมคราวนี้ฉันจะเฝ้าเจ้าสาวเองจะไม่ให้ใครแตะต้องแม้แต่ปลายเล็บงั้นก็ดีอ่ะตอนนี้ฝนยังไม่ตกรีบกลับไปซะไปหาของอร่อยกินขอบคุณครับเจ้าพี่อย่างนี้สิดีไม่มีปากไม่มีเสียงไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้วใช้ชีวิตสบายๆอยู่กับผู้ชายอย่างนี้สิถึงจะถูกอย่าให้เหมือนผู้หญิงคนอื่นนะเอะก็คิดแต่จะหนีโดนตบสะบักสะบอมสุดท้ายก็ต้องยอมเขาอยู่ดีในเมื่อมาถึงขั้นนี้แล้วก็ถือว่าเรามีวาสนาต่อกันเธอก็อยู่กับลูกชายฉันให้ดีๆมีลูกสักคน2 คนแล้วฉันจะยกบ้านหลังนี้ให้เธอนะโอ้โหอย่างนี้เธอต้องขอบคุณฉันแล้วนะจ๊ะที่พาเธอมาอยู่ในที่ดีๆแบบนี้อ๋อไปนอนได้แล้ว
ษครับมัวแต่หาแบบนี้ไม่ได้นะครับทั้งภูเขานี่ฉันไม่มีสัญญาณมือถือเลยครับ เราหาต่อแบบนี้ได้หรือ งั้นมึงมีวิธีที่ดีกว่านี้ไหม แม่งเอ้ยยื่นเรื่องสร้างเสาสัญญาณให้กับทางจังหวัดไปหลายปีแล้ว ก็ไม่ยอมสร้างสักทีเลยอ่ะ แล้วคนที่กลับไปจากสถานีตำรวจกลับมาแล้วอุทยานแห่งชาติบางสีดามีข่าวอะไรไหม ยังเลยครับคงต้องรออีก40 นาทีครับ 40 นาทีงั้นเอางี้ให้คนในทีมพักกันก่อน มีข่าวเราค่อยไปกันต่อ โอเค ทุกคนมีนะทุกคนขึ้นมาพักผ่อนก่อนทุกคนมาเลยขึ้นมาพักผ่อนขึ้นมาพักกันพักผ่อนขึ้นมาพักผ่อนก่อนมาเร็วเขาเป็นหมอ ให้เขาดูเถอะ นี่มันตัวอะไร是蛹，确切的说是木兰青凤蝶的蛹。 เป็นดักแด้ของผีเสื้อครับ ดักแด้ของผีเสื้อเหรอ ครับ เขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้วเขากลับมาล้างแค้นแล้ว คล้ายกับมาล้างแค้นเหรอฮะ พี่เสื้อกลับมาล้างแค้นแล้ว เงียบอย่าพูดซีซัวไปเถอะ กันดำจะทำฉันจำนำที่ท่านบอกทุกอย่างแล้วทำไมท่านยังไม่พาเราไปที่ทำไม นี่คุณพูดอะไรของคุณอยู่เนี่ย ฉันไม่ได้เชื่อฉันไม่ได้เชื่อท่านทำงานอะไรท่านยังทำการทำงานทุกอย่างเลยขอร้องละขอร้องละ 先是成虫蝴蝶，现在是蛹。接下来如果再死人的话，恐怕要用捡出来吓人。那接下来会是谁？凶手又是谁？凶手到底是一个人还是几个人？我们几个大活人在这儿一点办法都没有，真是太挫败了。先别着急啊，咱们先等佟帕拉的情绪平复一下，我们当面去讯问他。也是时候该亮一下我警察的身份。我们来碰一下刚刚现场的情况到底是怎么样。尸体外部没有外力伤痕，从表征上看，我倾向是窒息性死亡，并且很有可能是在被投入水之前就已经死亡了，至少是已经窒息了。因为死者手里没有水草一类的东西，说明他在入水之后没有挣扎求生，尸斑也没有进入扩散期，所以他的死亡时间应该是在4到8小时之内。
但是这只能是个大概，因为无法测肛温，就没有办法再更精确了。这已经够好的了。我大致比对了一下现场的所有脚印，首先没有死者的脚印，所以我也倾向于死者很有可能是先被弄晕了，再被搬到池塘边投入水里的。但是我在现场还找到一组脚印，是只有来的时候的脚印，没有回去的。这组脚印也比较深，比较大，鞋码估计在42码左右，并且有积水。我怀疑这组脚印就是凶手的脚印，比较深，说明体重大，很有可能是凶手再加上死者的重量，比较大，也很有可能这组脚印就是男性的脚印。至于积水，恰好可以印证你估计的死亡时间，因为昨天晚上一直都在下雨，直到今天拂晓的时候雨就停了。后来我们在池塘边见到的那些人的脚印，基本上都没有积水。男人的脚印，那肯定就不是娘对丝了。也不能这么说，也许他有帮凶呢。那哑巴新娘怎么说？没有人听得懂他在说什么。哎，不过他倒是写下来了。他说，当他醒来的时候，有一个蒙面黑衣男子把他捆绑起来，当他要喊的时候，嘴巴就被塞住了。然后他说，他醒来的时候，儿子就已经不见了。难道凶手真的不止一个人？咱们还是先按照原计划吧，先去讯问佟帕拉，了解一下他总说的那个报应到底是怎么回事，还有蝴蝶仙子又是怎么回事，包括村长60岁的生日之谜。然后我在想，要不要在村子里找几个村民，搜查全村，找出凶手。哎，对了，哎，你们还记得我们刚来的时候在厨房招待我们那个大婶吗？我感觉她对我们还挺友好的。如果说佟帕拉现在情绪不稳定的话，我们是不是可以找她聊聊？对呀，我怎么把她给忘了？昨天我就是向她了解了娘对丝还有宋希叶的情况。喏，这把伞也是她送我的。师奶杀手，魅力无限啊！ได้ยินไหมครับคุณเทนคุณเทนผู้กองคุณเทนครับก็อยู่ไหนครับเย้ผู้กองคุณเทนครับผู้กองครับผู้กองอยู่ไหนคุณเทนคุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหนผู้กองครับเวรครับคุณอยู่ไหนครับ สวัสดีนะครับคุณป้า ผมเป็นตำรวจ ผมมาจากกรุงเทพครับ พวกเธอตั้งใจมาไขคดีนี้โดยเฉพาะเลยเหรอ ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคุณหมอนิติเวชครับ ส่วนผู้ชายคนนี้เป็นผู้ช่วยของเขาครับ ถ้าเป็นแบบนี้ฉันก็สบายใจแล้วล่ะ ในหมู่บ้านเรามีคนตาย2 คน2 วันติด น่ากลัวเหลือเกิน ที่ผมมาหาคุณป้าเนี่ย ผมแค่อยากจะรู้ว่าที่ทองไพรำเขาพูดแต่เรื่องกรรมตามสนองมันคือเรื่องอะไรล่ะฮะ แล้วก็มีเรื่องของผีเสื้อด้วย เดิมทีครอบครัวพวกเขามีลูกชาย2 คน เมื่อปีที่แล้ว ลูกชายคนโตก็ซื้อเจ้าสาวมาแต่งงานด้วยเหมือนกัน ชื่อผีเสื้อ ผีเสื้อเหรอฮะ ใช่ ชื่อผีเสื้อ เป็นไง พอใจไหมงานดีขนาดนี้อ่ะฉันจะบอกอะไรเธอให้นะ ถ้าบ้านพวกเธอไม่เอา ฉันก็จะเอาไปขายให้บ้านอื่นที่ให้ราคาดีกว่าหยุดไปหน่อยสิ
นะ ฉันน่ะอยากมีหลานเต็มทีละ เอาไว้เวลาคลอดลูกเสร็จอ่ะ ฉันจะสมนาคุณพี่อีกนะ ขอบคุณอะไรกันเล่าเนี่ยก็เป็นการสร้างบุญบารมีให้กับตัวฉันเองเหมือนกัน ถ้าพวกเธอพอใจอ่ะฉันก็ไม่เสียแรงเปล่าละ พี่งั้นพี่อยู่ต่อสักวัน2 วันเนาะ เอาไว้จัดงานแต่งงาน2 คนนี้เสร็จเรียบร้อยอ่ะ แล้วพี่ก็ช่วยดูเรื่องข้าวหอสักนิดนึงเนาะ แล้วพี่ค่อยไป แน่นอนฉันน่ะถ้าช่วยใครอ่ะก็ช่วยจนถึงที่สุดอยู่แล้วเรื่องนี้เธอไม่ต้องกังวลอะตอนเนี้ยฝนยังไม่ตกรีบกลับไปซะไปหาของอร่อยกิน ขอบคุณครับ หนูไหนๆหนูก็มาถึงบ้านนี้แล้ว ก็ถือว่าเราอ่ะมีโชคชะตาวาสนาต่อกันฉันน่ะอยากจะมีหลานเต็มทีแล้วนะ หนูก็อยู่กับลูกชายฉันให้ดีๆมีหลานให้ฉันเลี้ยงสักคน2 คนแล้วบ้านที่อยู่หลังเนี้ยฉันจะยกให้หนูนะงั้นเธอจะต้องขอบคุณฉันมากๆแล้วล่ะจ้ะที่เป็นคนพาเธอมาอยู่ในที่ดีๆแบบนี้อ่ะ หนูเดี๋ยวจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับทุกคนในครอบครัวนะคนนี้คือว่าที่เจ้าบ่าวส่วนคนนั้นคือพ่อสามีชื่ออุไรวัฒน์แล้วก็น้องสาวชื่อสมศรียังมีน้องอีกคนนึงชื่อสมศักดิ์แต่ตอนนี้คงหลับไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูคงได้รู้จักกับสมาชิกทุกคนในครอบครัวนะฉันจะบอกอะไรกับเธอให้นะผีเสื้อบ้านหลังนี้อ่ะถือเป็นบ้านที่รวยอันดับต้นๆของหมู่บ้านนี้เลยตอนนี้อ่ะเธออาจจะมองฉันด้วยสายตาแบบนี้แต่อีก2 ปีอ่ะเธอจะต้องขอบคุณฉันมาเกิดอะไรขึ้นหนีสิมึงคนบ้านนี้อ่ะเขาใช้เงินซื้อมึงมาถ้ามึงหนีอ่ะชาวบ้านเขาจะมองกูยังไงฮะพระเจ้าคงไม่ปล่อยมึงไว้หรอกมันไม่ไว้หน้ากันอย่างเงี้ยหลบมันให้คิดอีนางเอิญฮะจะหนีเหรอหนีเหรอให้มันอดข้าวสัก2 วันดูสิมันจะมีแรงหนีอีกไหมนี่คือเมย์เข้าใจไหมเอ็งอยากจะทำอะไรกับมันก็ทำรู้ปะไปโง่ดีวะ不是不报，时候未到，我们还是把想问的先问了。是啊，便宜不了他，咱们一件事一件事来。信不信我让他活不过今晚？ คุณป้าครับคือพวกเรา3 คนมาที่นี่ก็หลายวันแล้วทำไมพวกเราไม่เห็นลูกชายคนโตกับคนที่ชื่อผีเสื้อครับ ตายหมดแล้วน่ะ ตายหมดแล้วเหรอ ใช่ หลังจากที่เขาทั้ง2 คนจัดงานแต่งเสร็จ ผีเสื้อก็ไม่หนีแล้วก็ไม่โวยวายด้วย
วันเอาแต่หยอกล้อกับลูกชายคนโตเหมือนเสียสติตามเลย ผ่านไปสักระยะหนึ่งจู่ๆลูกชายคนโตก็ล้มลง แล้วก็ไม่ลุกขึ้นมาอีกเลย是蝴蝶杀的เรียกหมอมาดูแล้วตำรวจก็มาแล้วบอกว่าหัวใจมีปัญหาน่ะไม่ได้มีคนไปฆ่าเขา怪不得佟帕拉会崩溃，2个儿子都死了，女儿也被烧成这样子。你怎么到现在还同情他呀？现在最悲惨的不应该是蝴蝶吗？那蝴蝶呢？蝴蝶是怎么死的？ คุณป้าคนที่จะให้ความร่วมมือกับพวกเรานะครับ ครอบครัวเขาคิดว่าซื้อตัวผีเสื้อมาตั้งมากทั้งที่ลูกชายคนโตตายไปแต่ก็ไม่อยากเสียเงินเปล่าก็เลยจะให้ผีเสื้อแต่งงานกับลูกชายคนรองแทน什么？这么可恶！这个家不行，你一定要把他们通通抓起来，通通枪毙了。ฉันพูดอะไรมากไปหรือเปล่าอ่ะกรามก็ตามสนองพวกเขาแล้วพวกเขาน่าสงสารมากพอแล้ว善有善报，恶有恶报，这家人一定会遭到报应的。ขอโทษนะคะคุณตำรวจขอโทษนะคะฉันออกมาตั้งนานแล้วอะค่ะฉันต้องขอตัวกลับไปดูน้องทองไปรำฉันขอตัวกลับก่อนนะคะคุณป้าใจเย็นคุณป้าใจเย็นก่อนครับคือเขาไม่ได้โกรธคุณป้าเลยเขาโกรธคนในบ้านนี้ต่างหากแล้วก็ผู้หญิงที่ชื่อว่านาติชนนะครับคนในหมู่บ้านเราไม่ใช่เพียงแต่ครอบครัวเขาซื้อลูกสะใภ้มาหลายๆครอบครัวก็ซื้อจากนาตีชนทั้งนั้นแหละจะทำยังไงได้ล่ะจนไงไม่มีคนยอมมาแล้วผีเสื้อล่ะผีเสื้อเขาตายได้ยังไงครับ1 วันก่อนที่ผีเสื้อจะแต่งงานกับลูกชายคนรองจู่ๆบ้านพวกเขาก็เกิดไฟไหม้พี่เสือเขาเป็นบ้าแล้วเขาช่วยไฟในบ้านหนูทำไมมันถึงเผาอีผีเสื้อมันทำคนตายหนูจะหนีเขาก็จับหนูไว้แล้วผลักเขาเข้ากองไฟเขาก็จับหนูไว้แล้วขาไม้ก็ตกลงมาไม่ทำคนแล้วพูดแล้วไม่ทำอะไรมาช่วยได้แล้วครับเร็วไม่รู้เจ็บไม่รู้ระวังลูกฉันระวัง
สียตังค์เท่าไหร่ถึงจะรักษาได้ผู้หญิงดีๆคนหนึ่งแต่อยู่ต่อไปได้ยังไงล่ะไป จะให้ทำไงก็แล้วแต่ดวงมันอะอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ให้มันตาย ยังไงก็ไม่มีเงินรักษาอยู่แล้ว ครอบครัวนี้ก็เหมือนกับโดนสาปแช่งจริงๆ ลูกๆทุกคนตายไม่ดีเลย 那蝴蝶的家人找到了吗？ ไม่มีทางหาเจอหรอก เพิ่งมาอยู่ไม่นานก็ตายแล้ว นาตีชนกับผู้ใหญ่บ้านระวังเรื่องนี้มาก ผู้หญิงหลายๆ คนที่โดนลักมาต้องมีลูกก่อน ถึงจะให้ติดต่อกับคนในครอบครัวได้ ผู้หญิงบางคนถึงกับไม่ติดต่อเลยก็มี 大婶儿，您也是被拐卖到这里的？ใช่ ไม่เพียงฉันนะ ทองไพลำก็เหมือนกัน ผู้หญิงน่ะ แต่งงานมีลูกแล้วก็ทั้งชีวิต จะอยู่ไหนก็เหมือนกันน่ะ 一个妙龄少女就这样悄无声息的死了。 นั่นสิ เพราะงั้นเลยครับแค้นใจไง หลังจากที่ผีเสื้อตายแล้วบางครั้งยังได้ยินเสียงร้องไห้ของผีเสื้อจากห้องที่โดนไหม้น่ะ ตายตามไม่หลับน่ะ 这应该不可能吧？ ทองไพลำไม่พูดปดหรอก ผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่คิดไปเองนะครับ จริงๆนะ ไม่เพียงแต่ได้ยินเสียงร้องไห้ ยังโดนเลือดของผีเสื้อหยดใส่ไปทั้งตัวเลย ทองไพลำบอกกับฉันเองเลยนะ 那个房间现在还在吗？ อยู่น่ะ แต่ก็ทิ้งร้างไว้ตรงนั้นน่ะ 您能带我们过去看看吗？ พวกเธอไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวครับ ตรงนี้แหละ พวกคุณดูสิ ฉันต้องกลับไปแล้วว่าออกมาตั้งนานแล้วเนี่ย ขอบคุณนะคุณนะ เดี๋ยวก่อนครับ ผมอยากจะทราบว่าทางที่จะออกไปจากหมู่บ้านเนี่ย มันไม่มีแล้วจริงๆเหรอฮะ ใช่ ก่อนหน้านี้มีผู้หญิงหนีมาก่อน สุดท้ายก็ติดแล้วตายภายในเขาน่ะ เหรอฮะ จริงสิ พวกคุณอย่าบอกคนในหมู่บ้านว่าพวกคุณเป็นตำรวจนะ 2 ปีก่อนเคยมีตำรวจอยู่คนหนึ่งมาช่วยผู้หญิงที่ถูกลักพาตัวมาขายที่นี่ สุดท้ายโดนชาวบ้านไล่ออกไป กระทั่งพังรถตำรวจด้วย ขอบคุณครับ 他说：“千万不要让村子里人知道我们是警察。前2年有警察来救被卖过来的女人，后来都被打跑了，警车也被砸了。” 七呀，这也太古怪了吧！果然是在故弄玄虚。
เอาคุณเต๋อครับเราขึ้นไปเช็คแล้วครับในรถมีคราบเลือดพวกเขาน่าจะไม่เป็นอะไร บางทีอาจจะไปหาที่หลบฝนอยู่ก็ได้ เปิดตัวหน่อยแถวนี้ไม่ชุมชนไหมบริเวณ10 กิโลนี่มีหมู่บ้าน3 ที่ครับเดี๋ยวอยู่คนละทิศเลยครับ งั้นเอางี้เราแบ่งกันเป็น2 ทีมแยกกันไหมคะ ครับผม ฝนเพิ่งตกหนักทางน่าจะขาดคนยังไม่สามารถเข้าออกได้รถยิงวิ่งไม่ได้เลยครับ ต่อให้ต้องปีนก็ไปหามาซะแนะนำทีมหนึ่งผมนำทีมหนึ่งเอาเป็นทีมมาใช่ปะ ทิศทางคร่าวๆก็รู้แล้วครับ งั้นก็ดีงั้นในนี้คุณเลือกทีมเลยที่เราให้ผม แล้วก็พกปืนไฟส่งสัญญาณไปด้วยถ้าหาเจอก็ยิงปืนไฟส่งสัญญาณใช่ปะ ครับผมคุณมาไปกับผม ไป ครับ 不管怎么样，我是绝不会让哑巴新娘重复蝴蝶的命运的。放心吧，我们一定会把哑巴新娘带出去的。那我们现在就想办法把她带出去好吗？等一下，我们好好选条路，天一黑就出发。我们有3个人呢，总有办法走出去的，对吗？嗯。但我们现在还没有抓到凶手。可是，你先别着急，你们刚才没发现吗？从那个大婶的讲述上来看，这些被杀的人并不无辜。对，至少那个村长就不无辜，他就该死。所以说啊，现在找凶手并不重要，也许救人才是更重要的。不是也许，就是更重要。你别忘了，你也是警察。景天他可以这么说，但你不行。而且目前死的人都不无辜，但能保证接下来可能死的人也都不无辜吗？我理解你们的义愤，我也很感谢你们对我们同胞的同情，但越是这样，我们就越不能简单冲动，而且保护好你们也是我的义务。拜托，你能直接说我们该怎么办吗？抓凶手、救人、保护好自己，我们都要做到。废话。哑巴新娘的事等天黑之后再说吧。咱们现在最该想办法的是，要怎么跟同帕拉打交道。我有个办法。说。你们之前教过我那句话怎么说来着？以其人之道，还治其人之身。对，就是这个意思。至于要怎么办，也只能靠景天了。秒懂。你们才是故弄玄虚吧？你知道这个是什么吗？ คุณป้าทราบไหมครับว่าที่ติดอยู่บนหน้าเขานั่นคืออะไร 蝴蝶的血 เป็นเลือดของผีเสื้อครับ พวกเธอไปห้องนั้นมาเหรอ ทีนี้พวกเธอก็เชื่อแล้วสินะว่ากรรมตามสนองกรรมตามสนอง 他说这下我们应该知道什么叫报应。你知道这些血是从哪儿来的吗？ มายังไงล่ะ 那我来告诉你吧。ผีเสื้อคุณได้ปล่อยพวกมันไปเถอะก่อนที่จะไม่ผีเสื้อจะโกรธเอานะ 如果这样会得罪蝴蝶仙子的话，我几乎每天都会得罪。 ผู้ชายคนนี้เขาเป็นนักศึกษาสาขากีตวิทยาเขาจะเชี่ยวชาญพวกแมลงต่างๆโดยเฉพาะเป็นพวกผีเสื้อครับ 这是一种普通的前马甲蝶。至于红色的液体，也就是你所谓的蝴蝶的血，其实是这种蝴蝶的粪便。 ไม่จริงไม่จริงเป็นพวกผีเสื้อกลับมาแก้แค้นแน่ๆเลยถึงเป็นแบบนี้
这种蝴蝶已经被人类发现几百年了，粪便从来都是红色的，蝴蝶没出生之前就是红色的。我们之所以在那个被烧毁的屋子里被这种红色的粪便淋到，仅仅是因为那个屋子的顶棚栖息着一群前马甲蝶而已。果然是在故弄玄虚。还有，村长尸体上停留的那只蝴蝶，叫红巨蛱蝶。之所以会停留在村长的尸体上，仅仅是因为这种蝴蝶喜欢尸体的味道。村长尸体上出现的另外一只蝴蝶，其实并不是蝴蝶，而是一种蛾子，叫胡桃豹蛾。从你儿子口中发现的蛹，我也认识，是木兰青凤蝶的蛹。这种蝴蝶也很常见。总之，这些蝴蝶也好，蛾子也好，都只是凶手用来吓唬你，扰乱你的心神，好达到他或者他们杀人的目的。ฆาตกรฆ่าคนใครจะฆ่าลูกฉันใครจะฆ่าลูกฉันบอกมาใคร你先告诉我，你之前说的。你说报应了是怎么回事？蝴蝶仙子又是谁？为什么你们家中供奉这么多蝴蝶的牌位？还有村外的那个石像是怎么回事？是不是跟一个叫做蝴蝶的女孩有关系？พวกคนรู้หมดแล้วเหรอรู้หมดแล้วเหรอ ใช่ครับ ผีเสื้อเป็นเด็กที่น่าสงสารคนหนึ่งเดิมทีฉันก็อยากจะดีกับเขาอยู่นะนึกไม่ถึงว่าเขาจะตายแบบนั้นหลังจากเขาตายฉันก็มักจะได้ยินเสียงร้องไห้ของเขาออกมาจากห้องนั้นบอกตรงๆฉันกลัวมากๆในบ้านหลังนี้นอกจากลูกชายกับลูกสะใภ้ของฉันที่ตายไปแล้วก็ยังมีลูกสาวของฉันที่ถูกไฟไหม้จนแทบไม่เหลือสภาพแล้วก็ยังมีสามีของฉันคนนั้นจู่ๆวันหนึ่งก็มีร่างทรงเร่ร่อนผ่านมาในหมู่บ้านฉันก็รีบไปหาเขาท่านอาจารย์เจ้าคะช่วงนี้ที่บ้านดิฉันมีเรื่องเยอะแยะมากมายจู่ๆลูกชายคนโตก็เสียชีวิตไปลูกสะใภ้ก็โดนไฟเผาลูกสาวก็โดนไฟคลอกจนแทบหมดสภาพเลยเจ้าค่ะรบกวนท่านอาจารย์ช่วยเหลือบ้านดิฉันหน่อยนะเจ้าค่ะ
ที่อายุย่างเข้า60 ปี จะถูกใส่ยาพิษในปาก บุตรที่เหลือ จะจมน้ำตาย ลูกสะใภ้จะถูกแขวนไว้บนคานหญิงชราจะลิ้นจุกปาก นี่คือ ที่อาจารย์เพิ่งเขียน เมื่อตะกี้ไงเจ้าคะ นี่ไม่ใช่ข้าเขียนหรอกนะ แต่เป็นเจ้าแม่ผีเสื้อลงมาประทับเขียนให้เธอนะ เจ้าแม่ผีเสื้อ ที่ผ่านเข้ามาประทับเหรอเจ้าคะ นี่มันอะไรกันทำไมถึงเขียนให้ดิฉันล่ะเจ้าคะ ข้าก็ไม่รู้ ข้าแค่เป็นคนสงสาร คนต่อไป เดี๋ยวอาจารย์คะรบกวนไปดูให้ที่บ้านหน่อยนะเจ้าค่ะระวังลูกเด็กๆเดี๋ยวเราเลือกซ้ายกันจ้ะ ทำอะไรกัน ไป ที่นี่เคยมีคนที่ชื่อผีเสื้อโดนเผาตายใช่ไหม คุกเข่าข้าคือเจ้าแม่ผีเสื้อสิงร่างผีเสื้อเพื่อมาบำเพ็ญเพียรไม่คิดว่ามันจะโดนเผาตายคาบ้านยังคงล่องลอยไม่ได้พูดไม่ได้แขนที่ไม่ได้เกิดเป็นคนข้าแขนที่ไม่สามารถกลายเป็นเซียนได้ข้าได้กลายเป็นวิญญาณที่อาฆาตแค้นตามจองเวรมึงไปทุกพอดชาผีเสื้อเป็นคนเผาเจ้าค่ะไม่เกี่ยวกับเราเจ้าค่ะไม่เกี่ยวกับเราเจ้าค่ะผู้ที่ย่างเข้า60 ปีจะโดนใส่ยาพิษในปากบุตรที่เหลืออยู่จะจมน้ำตายลูกสะใภ้จะถูกแขวนไว้บนคานหญิงฉลาดจะลิ้นจุกปากผู้ที่ย่างเข้า60 ปีจะโดนใส่ยาพิษบุตรที่เหลืออยู่จะจมน้ำตายลูกสะใภ้จะถูกแขวนไว้บนคานหญิงฉลาดจะลิ้นจุกปากแล้วดิฉันยอมหมดทุกอย่างเลยเจ้าค่ะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเหรอ ดูเหมือนเจ้าแม่จะทรงโกรธเจ้าค่ะ เจ้าแม่ว่าอะไรบ้าง เจ้าแม่บอกว่า ที่นี่มีผีเสื้อถูกเผาตายทำให้วิญญาณยังอยู่ที่นี่ออกไปไหนไม่ได้ จะเกิดใหม่ก็ไม่ได้ จะเป็นเซียนก็ไม่ได้เจ้าค่ะ งั้นก็ใช่ละเพราะงั้นบ้านเองถึงได้ติดขัดไปเสียทุกเรื่อง
ถ้าเกิดว่ายังไม่ไปขอขมาเจ้าแม่ผีเสื้อ หลังจากนี้เกรงว่าบ้านเองจะมีคนตาย อาจารย์เจ้าค่ะช่วยบ้านดิฉันด้วยเถิดเจ้าค่ะช่วยบ้านดิฉันด้วยดิฉันเหลือลูกชายแค่คนเดียวแล้วรบกวนด้วย เอาอย่างนี้ วันนี้ที่เราได้เจอกันทางตะวันออกของหมู่บ้าน ให้สร้างรูปปั้นเจ้าแม่ผีเสื้อไว้1 องค์ บูชาทุกสัปดาห์ ภายในบ้านที่ห้องทางทิศตะวันออก ตั้งป้ายวิญญาณของเจ้าแม่ผีเสื้อ ภายในสวนจัดวางรูปปั้นเจ้าแม่ผีเสื้อ18 องค์ บูชาทุกเช้าค่ำทำอย่างนี้เพื่อเป็นการขอขมาเจ้าแม่ผีเสื้อ หลังจากนี้อีกครึ่งปีให้ลูกชายคนรองของเองนะแต่งงาน จัดงานแต่งให้เรียบร้อย เจ้าสาวควรเป็นคนไม่รู้หัวนอนปลายเท้าไม่มีปากมีเสียง เป็นคนไม่มีพ่อแม่ไม่รู้ที่มาที่ไป ไม่มีปากเสียง น่าจะเป็นคนไป เป็นไพ่เหรอเจ้าค่ะ ที่จริงเราหาเจ้าสาวก็เพื่อจะให้เจ้าแม่ผีเสื้อสถิตล่าง ให้เจ้าแม่ผีเสื้อชายล่างนี้ได้เริ่มต้นบำเพ็ญเพียรใหม่อีกครั้ง จากไข่เป็นหนอนออกจากดักแด้เป็นผีเสื้อ ส่วนคนใบ้นั้น เกรงว่าคนปกติจะทนความยากลำบากไม่ได้ แล้วแพร่งพายออกไปทั่ว ดิฉันอยากให้ลูกชายคนรองแต่งงานพอดีเลย จะทำตามที่ท่านบอกนะเจ้าค่ะ ที่ข้าบอกก็ไม่รับประกันว่าจะได้ผล ทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับการกระทำของบ้านเอง จะทำตามที่ท่านอาจารย์บอกเจ้าแม่ผีเสื้อบอกทุกอย่างเลยเจ้าค่ะ เอาอย่างนี้งั้นข้าจะวาดรูปเจ้าแม่ผีเสื้อให้เองแล้วกัน เองก็เอารูปนี้ไปเป็นแบบปั้นตามนะ เจ้าค่ะเจ้าค่ะเจ้าค่ะ 花甲口内毒，寡儿水里服，新娘梁上挂，妇人舌头吐。花甲口内毒应该是指村长会在60岁生日这一天被毒死。寡儿水里浮是指唯一的儿子被扔到水里溺死。新娘梁上挂，那下一个被杀的就应该是新娘。杀新娘，เจ้าสาวที่ไหนครับคุณป้าต้องพูดมานะครับถ้าไม่บอกมาเนี่ยคนต่อไปที่จะฆ่าจะเป็นคุณป้าก็ได้รีบบอกเขาสิว่าเจ้าสาวอยู่ไหนพูดมาสิครับโดนพ่อจับมัดตากไว้ในสวนหลังบ้าน这残酷เฮ้ย มึงเช็คทิศดิ ไม่มีปัญหาใช่ปะ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ ไปต่อ เจ้าสาวอยู่ที่ไหนพวกมึงจะทำอะไรเอาเจ้าสาวมาให้พวกเราไม่งั้นเขาจะเสียชีวิตกูใช้เงินซื้อมันมามันเป็นของกูจะเป็นจะตายมันก็ไม่เกี่ยวอะไรพวกมึงผมคือเจ้าหน้าที่ตำรวจผมจะสั่งให้คุณเอาเจ้าสาวมาให้พวกเราตำรวจแล้วไงกูเสียเงินซื้อมันมามันเป็นคนบ้านกูเรื่องอะไรกูต้องให้พวกมึง
ออกไป กูขายให้คนอื่นไปแล้ว พวกมันกำลังมารับ พวกมึงจะทำกูเสียเรื่อง他是一个人，凭什么被你们卖来卖去的？ คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันผิดกฎหมาย กูเสียเงินซื้อมันมา ลูกชายกูก็ตายไปแล้ว กูก็เลยต้องขายมัน เสียเงินไปตั้งเยอะใครจะชดใช้กูรีบไป พวกมึงใครก็ห้ามกูไม่ได้ แล้วสิวะพวกมันจะมาชิงตัวคนไปแล้ว อย่าให้พวกมันเอาตัวคนไป ผมคือเจ้าหน้าที่ตำรวจพวกคุณจะทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจไงฮะได้保护好你男朋友。我上去帮他，要帮他冲上去。你们来打！几天？今天。